ยามเช้าในหมู่บ้านเล็กๆ อากาศเย็นสบาย ผู้คนเริ่มตื่นรับวันใหม่ ยายชราตื่นตั้งแต่ฟ้ายังสลัวเพื่อเตรียมหุงข้าวเหนียว ไอน้ำลอยขึ้นจากหวด ยายค่อยๆพลิกข้าวด้วยความตั้งใจ ยายห่อข้าวเหนียวด้วยใบตองอย่างประณีต เมื่อทุกอย่างพร้อม ยายแบกตะกร้าข้าวออกจากบ้าน ยายนั่งขายข้าวเหนียวตรงทางผ่านของชาวบ้าน วันนี้ข้าวเหนียวหอมนะยาย ยายหุงด้วยใจทุกวันจ้ะ ยายข้าวเหนียว3 ห่อค่ะ ได้จ้ะ ข้าวเหนียวหอมจัง อยากกินเหรอหลาน เอานะหลาน ขอบคุณครับยาย ยายผมไม่มีเงินขอข้าวกินหน่อยได้ไหม ได้สิจ๊ะ ชาวบ้านหลายคนเห็นน้ำใจของยายต่างยิ้มตาม ข้าวเหนียวในตะกร้าเหลือไม่มากแล้ว ยายเก็บของและเดินกลับบ้านอย่างเงียบๆ วันนี้ยายขายได้ไม่มาก แต่หัวใจอิ่ม เช้าวันต่อมา ยายก็ยังตื่นมาหุงข้าวเหมือนเดิม ความดีอาจไม่ทำให้เรารวย แต่ทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นเสมอ เช้าวันหนึ่ง ในหมู่บ้านเงียบสงบ มีบ้านไม้หลังเล็กตั้งอยู่ริมทุ่งนา ยายชราคนหนึ่ง อาศัยอยู่กับหลานชายเพียง2 คน ตื่นได้แล้วหลานเอ๋ย แดดส่องแล้วนะ ขอนอนอีกนิดเถอะยาย ยายลุกขึ้นหุงข้าว เตรียมอาหารตั้งแต่เช้า ส่วนหลานยังคงนั่งเฉยไม่ช่วยงานใดๆ ไปช่วยยายถอนหญ้าที่นาเถอะนะ ร้อนจะตาย เดี๋ยวค่อยไปก็ได้
ามใจหลานนะ ยายจึงไปทำงานที่นาเพียงลำพัง หลานนอนเล่นอยู่บ้านไม่รู้สึกเดือดร้อนใดๆ แดดเริ่มร้อน ยายเริ่มเหนื่อยล้า เย็นวันนั้นกลับมาด้วยร่างกายอ่อนแรง ยาย วันนี้ไม่มีข้าวกินเหรอ ยายเหนื่อยมาก ถ้ามีคนช่วยคงเสร็จเร็วกว่านี้ คำพูดของยายทำให้หลานเริ่มรู้สึกผิด เช้าวันถัดมา หลานตื่นแต่เช้า หลาน วันนี้ผมจะช่วยยายนะ งานที่เคยหนักกลับเบาลงเมื่อช่วยกัน เย็นวันนั้น บ้านหลังเล็กเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ความขยันไม่เพียงทำให้ชีวิตดีขึ้น แต่ยังทำให้หัวใจของคนในบ้านใกล้กันมากขึ้น ในหมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งนา เช้าวันใหม่เริ่มขึ้นอย่างเงียบสงบ มีบ้านอยู่ติดกันสองหลัง แต่ผู้อยู่อาศัยต่างกันโดยสิ้นเชิง คนขยันตื่นแต่ฟ้ายังไม่สว่าง เตรียมออกไปทำงาน ส่วนคนขี้เกียจยังนอนหลับสบายไม่สนใจเวลา คนขยันเดินออกสู่ทุ่งนาอย่างมุ่งมั่น แดดเริ่มแรง แต่เขายังคงทำงานไม่หยุด คนขี้เกียจค่อยทำพรุ่งนี้ก็ได้ เขาใช้เวลาทั้งวันไปกับการนั่งเล่นและพักผ่อน หลายวันผ่านไป ผลลัพธ์ก็เริ่มแตกต่าง นาของคนขยันเขียวขจี เต็มไปด้วยความหวัง แต่นาของคนขี้เกียจกลับแห้งแล้ง ฤดูเก็บเกี่ยวมาถึง คนขยันยิ้มด้วยความภูมิใจ บ้านของเขามีข้าวเต็มยุ้ง
ส่วนบ้านของคนขี้เกียจกลับว่างเปล่า คนขี้เกียจเริ่มรู้สึกถึงผลของการไม่ลงมือทำ ฉันผิดไปแล้ว ขอแบ่งข้าวได้ไหม เอาไปเถอะ แต่จำไว้ต้องขยันด้วย คนขี้เกียจรับข้าวพร้อมสัญญากับตัวเอง วันต่อมาเขาตื่นเช้าและเริ่มทำงานเป็นครั้งแรก ความขยันเปลี่ยนชีวิตได้ หากเราเริ่มลงมือวันนี้ ในหมู่บ้านเล็กๆ มีชายยากจนคนหนึ่งอาศัยอยู่ลำพัง บ้านของเขาเล็กและเก่า แต่สะอาดเรียบร้อย เขาเป็นคนขยัน แม้จะมีไม่มาก สิ่งที่เขามีในวันนั้นคือข้าวเพียง1 ถุง ถ้าใช้ประหยัดก็คงพอได้หลายวัน เขาหุงข้าวอย่างระมัดระวังไม่ให้เหลือทิ้ง มื้ออาหารเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความพอใจ จู่ๆก็มีคนเดินเข้ามา เป็นคนเดินทางที่ดูอ่อนแรงและหิวโหย คนเดินทาง ขอข้าวสักนิดได้ไหม ชายยากจนมองถุงข้าวด้วยใจหนักอึ้ง เชิญกินเถอะ ทั้งสองนั่งกินข้าวร่วมกันอย่างเป็นกันเอง คนเดินทาง ขอบคุณ น้ำใจของคุณมีค่ามาก ข้าวในถุงเหลือน้อยลง แต่หัวใจกลับอิ่มเอม คนเดินทางกล่าวลาแล้วออกเดินต่อ ชายยากจนยืนมองด้วยใจสงบ เช้าวันถัดมา ชาวบ้านนำอาหารมาแบ่งปัน น้ำใจเล็กๆ กลับส่งต่อเป็นความอบอุ่นทั้งหมู่บ้าน เมื่อเราแบ่งปันจากใจ ความขาดแคลนก็ไม่อาจทำให้เราจน ในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีเศรษฐีผู้มั่งคั่ง อาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ เศรษฐีมีทรัพย์สินมากมาย แต่ใบหน้ากลับไม่เคยยิ้ม ไม่ไกลจากนั้น ยาจกคนหนึ่ง อาศัยอยู่ในกระท่อมเก่าๆ ริมเมือง แม้จะยากจน ยาจกกลับยิ้มง่ายกับทุกคนที่ผ่านไป
วันหนึ่ง เศรษฐีขับรถม้าผ่านตลาด และเห็นยาจกนั่งอยู่ เศรษฐีมองยาจกด้วยความสงสัย เขามีอะไรถึงยิ้มได้ทุกวัน เศรษฐีจึงลงจากรถแล้วเข้าไปพูดคุยกับยาจก เจ้ามีอะไรถึงดูมีความสุข ทั้งที่ไม่มีทรัพย์สินเลย ยาจกตอบว่า ข้ามีวันนี้ มีข้าวกิน และมีรอยยิ้มของผู้คน เศรษฐีเงียบไป ราวกับคำพูดนั้นกระทบใจ คืนนั้น เศรษฐีกลับบ้าน แต่กลับนอนไม่หลับ เขาเริ่มมองทรัพย์สินรอบตัวด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เช้าวันถัดมา เศรษฐีออกไปพบยาจกอีกครั้ง เขานำอาหารและเสื้อผ้ามามอบให้ยาจก ยาจกรับด้วยรอยยิ้มและคำขอบคุณจากใจ เศรษฐีรู้สึกเบาสบายอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ตั้งแต่นั้นมาเขาเริ่มแบ่งปันให้ผู้คนในเมืองเมืองเล็กๆเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่น เศรษฐีได้เรียนรู้ว่าความสุขไม่อาจซื้อได้ด้วยเงิน และยาจกสอนให้เขารู้ว่าใจที่พอคือทรัพย์ที่แท้จริง